เราเป็นชายต้องอย่าให้เสียชาติเกิดจะมาส่งสติ๊กเกอร์พวกดิ๊กฟุ้งฟิ้งผมรับไม่ได้มีแต่คนแบบนี้ที่ไม่ชอบการเปลี่ยนสติ๊กเกอร์ดุกดิกต่อเนื่องได้อารมณ์กับใครแถมโหลดฟรีเพียบมีชัดชัดฟินถึงอารมณ์